สวัสดีค่ะเดี๋ยวนี้เราจะมาคุยในหลายๆประเด็นนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่งซุปเปอร์ตังค์เข้ามาให้แอดมินและทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอจะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณาจะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่เป็นไรเลยจริงๆแต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนนะคะนาทีนี้แอดมินต้องบอกว่าอย่างนี้ไม่มีใครดวงดีเท่ากับบอสนวัตอีกแล้วขอเรียกบอสนวัตว่าคนเหนือดวงคนเหนือดวง ทุกอย่างที่แกอยากได้ไปมาแอดมินว่ามาเข้าทางแกหมดเลยโดยที่แกไม่ต้องไปเสียแรงไปวอนขอหรือร้องขอใดๆทั้งสิ้นแกโชคดีนะแกโชคดีมากเลยคือเวที Miss Universe หรือ Miss Universe Thailand แกอยากได้มานานแล้วย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนตอนนั้นเหมือนกับว่าพอแกรู้ว่าป้าแดงใกล้จะหลุดจากเวทีนี้แล้วใช่ไหมแกก็บินไปนิวยอร์กไปเจรจาโดยตรงเลยอยากซื้อลิขสิทธิ์เวที MUT อันเนี้ยไปเจรจากับทางกองแม่ที่อเมริกาปรากฏว่าเขาไม่ให้เขาปฏิเสธมาเลยผ่านทางคุณแดง อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นบอสอาจจะยังมีเงินไม่มากพอเครดิตไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยข้อมูลตรงนี้แอดมินก็เอามาจากเพจคุณหญิงกอบโกยเนาะเขาก็กำลังถกสนั่นกันอยู่เรื่องนี้เลยนะก็เลยไม่ได้ขายให้แล้วแกก็เลยผุดเวทีมิสแกรนมาอย่างที่เราเห็นกันคือถ้าตอนนั้นอะไอเรื่องพวกนี้ถ้าดูกันจริงๆตัวเองมันเอามาปรับใช้กับชีวิตคนเราได้นะสมมุติว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรแล้วมันไม่สมหวังไม่ต้องไปเสียใจมากมายตัวเองไม่ต้องไปเสียใจบางทีโชคชะตามันอาจจะดันเราไปอีกทางหนึ่งและทำให้เราไปสำเร็จอีกอย่างหนึ่งก็ได้แต่ถ้าสิ่งอะไรก็ตามใดๆก็ตามที่เราไม่ได้ในวันนั้นแต่ถ้ามันจะเป็นของเราจริงๆนะถ้ามันจะเป็นของเราจริงๆวันหนึ่งมันจะวกกลับมาหาเราเองดูบอสนะว่าเป็นตัวอย่าง โอเคก็ไม่ได้ MUT เขาไม่ให้ไม่ขายให้ไม่ขายลิขสิทธิ์ให้เพราะว่าบอสตอนนั้นยังไม่มีเครดิตอะไรเงินทองอาจจะยังไม่มากพอแกก็เลยมาผุดเวทีมิสแกรนของแกเองนับจากนั้นเลยจนตอนนี้ก็น่าจะ10 กว่าปีแล้วเนาะ12-13 ปีแล้วแกทำของแกเองด้วยความยากลำบากเลือดตาแทบกระเด็นนะมินต้องใช้คำนี้เลยเลือดตาแทบกระเด็นกว่าจะไปดีลทั้ง77 จังหวัด แอดมินเคยบอกแล้วขนาดแอดมินนะเวลามิสแกรนประกวดทีไรนะโอ้โหไปคัดเอาแค่กรอบรูปนะกรอบรูป77 คนแอดมินยังมึนตื้อแบบปวดหัวชิบเป่งเลยแต่นี่แกแบบไปดีลทั้ง77 จังหวัดให้มีการประกวดย่อยๆเพื่อจะคัดคนมาส่งเวทีมิสแกรนไทยแลนด์อีกครั้งหนึ่งตัวเองว่างานเขายากไหมล่ะและยังไม่จบแค่นั้นนะดีลไปถึงแบบมิสแกรนอินเตอร์อ่ะให้หลายๆประเทศจัดคนมาประกวดในมิสแกรนอินเตอร์อีกอ่ะ งานแกแบบหลายซับหลายซ้อนตัวเองว่าถ้าเป็นคนทั่วไปทำได้ไหมไม่ได้และจนสำเร็จมาถึงตอนนี้และท้ายที่สุดแอดมินคิดว่าแม้แต่ตัวแกเองก็ยังไม่เชื่อว่าท้ายสุด MUT ท้ายสุดมันก็เป็นของแกจนได้อะและมินว่าถ้าแกทำดีๆไม่ใช่แค่5 ปีด้วยต่อไปยาวๆจ้ะต่อไปยาวๆเลยเนี่ยคือสิ่งเนี้ยที่มินจะบอกว่ามันดูชีวิตแกแล้วเอามาปรับใช้กับพวกเราได้นะ อย่าไปเสียอกเสียใจอะไรที่มันพลาดหวังไปถ้ามันเป็นของเราวันหนึ่งมันวกกลับมาเองหรือไม่มันก็อาจจะดันเราไปอีกทางนี่แกก็ประสบความสำเร็จมากมายกับเวทีมิสแกรนจนแกเป็นมหาเศรษฐีอยู่ตอนนี้ถูกปะจะบอกว่า180 ล้านที่แกจ่ายไปให้กับค่าลิขสิทธิ์ MUT 5 ปีเขาบอกมาแล้วนะคะว่า30 ล้านมาจากเงินผู้ถือหุ้นของบริษัท MGI ส่วนอีก150 ล้านมาจากเงินของแกเองนะมาจากเงินของแกเองนะให้ MGI กู้แล้วก็คิดดอกเบี้ย2%กว่าแล้วแกก็บอกว่าเดี๋ยว2 ปีจ่ายครบเดี๋ยว2 ปี MGI ก็เอาเงินก้อนนี้มาจ่ายให้แกครบแอดมินก็ไม่รู้นะว่าสาเหตุทำไมแกต้องทำอย่างนั้นเงิน MGI ไม่พอหรอทำไมต้องมากู้กับบอสหรือว่ามันมีเหตุผลกลใดเบื้องลึกกว่านั้นหรือว่ากลัวจะเจอผู้นักลงทุนว่าอีกว่าเอาเงินไปลงทุนซีซัวเหมือนตอนนั้นแกเอาเงินผู้ถือหุ้น400 ล้านใช่ป่ะไปซื้อหุ้นสบาย
จำได้ใช่ป่ะแล้วหูยโวยวายโวยวายกันใหญ่แล้วหลังจากนั้นหุ้นก็ตกตอนนี้แกเลย180 ล้านแกเอาเงินของ MTI ไปซื้อแค่30 ล้านแล้วอีก150 ล้านให้มากู้กับแกให้ MTI มากู้กับแกแล้วคิดดอกเบี้ย2%กว่าแล้วแกบอกว่าเดี๋ยว2 ปีจ่ายหมดจ่ายคืนแกหมดเนาะปรากฏว่าล่าสุดมีอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าอยู่ดีๆก็มาเข้าทางแกเองเฉยเลยอะฝ้ายสรุปว่าตอนนี้ฝ้ายน่าจะตัดสัญญากับบริษัทเก่าแล้วนะคะและโชคดีตรงที่ว่าบริษัทเก่าไม่คิดค่ายกเลิกสัญญาอะไรแต่อย่างใดเลยอันนี้เข้าใจว่าเป็นความรอบคอบของฝ้ายด้วยว่าก่อนที่จะทำสัญญาฝ้ายมีข้อตกลงกันในนั้นว่าแล้วถ้าวันใดวันหนึ่งเกิดยกเลิกสัญญาจะไม่ต้องเสียค่าความเสียหายให้กับบริษัทนะเหมือนกับฝ้ายเขาก็รอบคอบอยู่ตรงนี้แล้วก็ท้ายสุดยกเลิกสัญญาจริงนะคะไปต่อไม่ได้ก็สรุปแยกคู่กันจริงๆระหว่างฝ้ายกับโยโกะเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ CEO คนใหม่ของค่ายนายซามาแถลงแบบนี้ด้วยนะ CEO คนใหม่ที่มาแทนคุณวันนะแถลงแบบนี้ไปฟังกันเลยจ้ะและทำให้ทุกคนเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างทางเราขอแถลงดังนี้ค่ะ 1. เรื่องแรกที่ทุกคนอยากจะทราบมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องศิลปินและบริษัททางบริษัทและคุณฝ้ายมีความคิดเห็นในเรื่องการทำงานที่ไม่สอดคล้องกันค่ะทั้งในเรื่องงานในบริษัทและเรื่อง conflict of interest กับงานส่วนตัวนอกบริษัทและไม่สามารถหาข้อยุติที่เป็นที่พึงพอใจกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้อันนี้ก็คือเป็นเรื่องจริงเบื้องหลังเหตุการณ์นะคะในขณะนี้เนี่ยพวกเราจึงได้อยู่ในระหว่างการเจรจาเพื่อหาทางยุติสัญญาต่อกันและหากมีการยกเลิกสัญญาแล้วบริษัทยืนยันว่าไม่มีการคิดค่ายกเลิกหรือค่าฉีกสัญญาใดๆตามที่เป็นข่าวนะคะซึ่งอันนี้เป็นการตกลงร่วมกันในข้อกำหนดสัญญาระหว่างบริษัทกับคุณฝ้ายไว้อยู่แล้วตั้งแต่วันที่ทำการเซ็นสัญญาการดำเนินการตรงนี้เนี่ยต้องใช้เวลาเมื่อดำเนินการเสร็จเมื่อไหร่และมีผลทางกฎหมายแล้วเราจะแจ้งให้ทุกคนทราบกันอีกครั้งนอกจากนี้งานใดๆของคุณฝ้ายที่บริษัทได้รับหรือเซ็นสัญญากับลูกค้าไว้แล้วเนี่ยทางคุณฝ้ายกับเราจะร่วมกันทำงานให้แล้วเสร็จดังนั้นลูกค้าทุกท่านที่ฟังอยู่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเกี่ยวกับข่าวเรื่องความสัมพันธ์ของคู่คุณฝ้ายและคุณโยโกะประเด็นดังกล่าวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและบริษัทของงดการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เนื่องจากอาจจะกระทบถึงบุคคลที่3ได้ทางบริษัทขอยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความเห็นในการทำงานที่ไม่ตรงกันระหว่างบริษัทกับคุณฝ้ายอย่างเดียวนะคะซึ่งบริษัทจะพูดคุยหารือกับคุณฝ้ายเรื่องการยุติสัญญาในลำดับถัดไปทั้งนี้บริษัทขอเรียนแจ้งว่าบริษัทมุ่งมั่นในการปั้นศิลปินไทยทั้งกลุ่มเดิมแล้วก็กลุ่มใหม่ที่จะต้องมีขึ้นในอนาคตให้ได้มาตรฐานสามารถเข้าไปสู่ระดับสากลได้นะคะโดยบริษัทเนี่ยมีหน้าที่กำกับดูแลช่วยเหลือส่งเสริมศิลปินทั้งด้านการพัฒนาความสามารถภาพลักษณ์เพื่อยกระดับมาตรฐานศิลปินของไทยไปสู่ระดับโลกดังนั้นเนี่ยการดำเนินการดังกล่าวเราจำเป็นจะต้องมีวินัยในการควบคุมหลายๆอย่างที่เป็นที่พูดถึงกันนะคะอย่างเช่นการควบคุมการใช้งานด้านโซเชียลมีเดียการลงรูปหรือไลฟ์เพราะว่าเราต้องคำนึงถึงภาพลักษณ์ความเหมาะสมและการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับแฟนคลับรวมถึงเพื่อขยายฐานแฟนคลับและโอกาสการทำงานของตัวศิลปินเองด้วยในกระบวนการปั้นศิลปินคู่หนึ่งขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องยากเพราะมีปัจจัยต่างๆมากมายทางด้านคู่คุณฝ้ายกับคุณโยโกะที่แฟนๆเห็นว่ามีความสามารถแล้วก็มีความชื่นชอบเป็นอย่างมากเนี่ยทางค่ายก็ดีใจมากๆที่ทุกท่านให้การสนับสนุนและให้ความรักกับน้องๆทั้ง2คนมาโดยตลอดแต่หากตัวศิลปินไม่สบายใจในกฎเกณฑ์ Code of Conduct และ Direction ของค่ายบริษัทก็จำเป็นจะต้องพิจารณาหาทางออกที่เหมาะสมต่อไปนะคะวันนี้มาที่นี่เนี่ยพอชื่นชมในความสามารถของคุณวันในด้านการสร้างสรรค์ผลงานในด้านการหาคู่แสดงที่มีเคมีเข้ากันที่สามารถถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครผ่านผลงานต่างๆออกมาได้อย่างดีโดยหลังจากที่นานี้เข้ามารับตำแหน่งแล้วเนี่ยก็จะคัดสรรบุคลากรที่มีคุณภาพจะรีเซ็ตระบบภายในบริษัทใหม่ทั้งหมดตั้งแต่รากฐานเพื่อให้บริษัทพร้อมที่จะก้าวไปสู่ระดับสากลเพื่อให้บริษัทพร้อมในการที่จะผลิตสร้างสรรค์ผลงานใหม่ซึ่งอยู่ในระหว่างการดำเนินการ
และในเรื่องของการผลิตรายการใหม่ๆนี้หรือผลงานใหม่ๆเนี้ยเราจะมีประกาศให้ทราบแผนงานของเราในอนาคตนะคะบริษัทขออภัยที่ไม่สามารถแจ้งกำหนดการได้จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมสุดท้ายส่วนประเด็นดราม่าในโซเชียลมีเดียในขณะนี้อยากให้ผู้ที่เสพข่าวเสพอย่างมีสติเพราะบุคคลที่เกี่ยวข้องมีเพียงผู้บริหารของบริษัทและศิลปินเท่านั้นที่ทราบรายละเอียดข้อตกลงสัญญาของศิลปินโดยตัวสัญญาไม่สามารถเผยแพร่แก่บุคคลที่3ได้นะคะดังนั้นการที่เกิดข่าวลือขึ้นมามากมายซึ่งสร้างความสับสนแก่ทุกๆฝ่ายเนี่ยรวมถึงตัวของกลุ่มแฟนคลับเองเนี่ยขอให้ผู้ที่นำข้อมูลออกมาเผยแพร่หรือแอบอ้างว่ามีข้อมูลโปรดหยุดการกระทำดังกล่าวนะคะสุดท้ายนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถสร้างสรรค์และพัฒนาศิลปินไทยได้ต่อไปค่ะก็สรุปว่าอันดับแรกทาง CEO ก็คือเขาใช้คำนี้เขาใช้ว่าความเห็นไม่ตรงกันระหว่างฝ่ายกับทางบริษัทความเห็นไม่ตรงกันก็เลยต้องยกเลิกสัญญากระบวนการยกเลิกสัญญาจะได้ดำเนินต่อไปและฝ่ายไม่ต้องเสียค่าชดเชยใดๆให้กับทางค่ายเลยเพราะว่าเคยตกลงกันก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งยกเลิกสัญญาขึ้นมาฉันจะไม่เสียค่าความเสียหายใดๆให้บริษัทนะข้อ2ก็คือเขาไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างฝ้ายกับโยโกะเขาแค่บอกว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและมันไม่ใช่เรื่องของทางบริษัทที่จะต้องเข้าไปก้าวก่ายและข้อ3ก็คือไม่ได้พูดถึงโปรเจกต์four elements ที่4เรื่อง4คู่อะไรนั้นไม่ได้พูดถึงเลยไม่ได้พูดถึงเลยเนาะก็สรุปก็คือว่าจบแล้วสำหรับคู่ฝ้ายโยโกะไม่ได้ไปด้วยกันต่อตอนนี้หลายๆคนก็ยังคงไปตำหนิทางบริษัทตำหนิทางค่ายบ้านเบสฝ้ายโยโกะที่เป็นบ้านคู่กำลังคิดอยู่จะปิดดีไหมปิดบัญชีดีไหมเพราะว่าไม่ได้คู่กันแล้วแล้วก็อีกในไม่นานนี้ก็คงหลุดสัญญาจากบริษัทนั้นก็มาเข้าทางบอสและอันนี้ว่าฝ้ายไปหาบอสมันชัวร์อยู่แล้วตัวเองมันชัวร์อยู่แล้วจริงๆแอดมินว่าบอสเขาก็จับตาดูฝ้ายอยู่นะก็เห็นน้องลูกหม้อที่เคยเป็นลูกหม้อของมิสแกรนด์ไปเติบโตได้ดีไปเจาะตลาดจีนได้แกก็ดีใจด้วยแหละแต่ถามว่าอยากได้ฝ้ายมาร่วมงานไม่ยากแต่จะไปกวนเขาได้ยังไงถูกปะเขาก็ไม่ได้มีสัญญาอะไรกับบอสแล้วและน้องมันก็ออกไปเติบโตอะไรแล้วถูกไหมแต่ว่าแอดมินเข้าใจว่าฝ้ายแจ้งเกิดในวงการบันเทิงก็เพราะบอสไปฝากให้ที่ช่อง7หรือเปล่าคะใช่ไหมข้อมูลตรงนี้ใครรู้ช่วยเขียนมาหน่อยใช่ไหมเหมือนเพราะแอดมินเหมือนจำได้ว่าบอสเคยบอกว่าตอนนั้นถ้าใครได้นางงามเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วบอสก็จะไปดันเข้าวงการบันเทิงตอนนั้นอะใช่ไหมเหมือนมีใครเคยไปถ่ายละครให้ช่อง7หรืออะไรแล้วแบบไม่ยอมไปถ่ายงองแงแล้วบอสตอนหลังก็จับปลดเลยก็มีแอดมินว่าน่าจะเป็นบอสหรือเปล่าที่ช่วยให้ฝ้ายได้เข้าช่อง7ใช่ป่ะถึงแม้จะเป็นบทนางร้ายนางรองอะไรใดๆก็ตามถูกไหมคะดังนั้นแอดมินว่าก็แง่แซะฝ้ายน่าจะกลับมาบ้านเก่ามิสแกรนด์อันนี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทุกคนเชื่อเรื่องโชคชะตากันไหมล่ะทุกคนเชื่อเรื่องโชคชะตากันไหมคือถ้ามันมีวาสนาต่อกันมันได้กลับมาคู่กันถ้ามันมีวาสนาต่อกันคนมันต่อให้มันหายไปไหนยังไงไปล่อนเร่101ย่านางท้ายสุดมันได้กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนบอสกับฝ้ายแอดมินว่าไม่พลาดกลับมาคู่กันทำงานแต่ถ้าคนมันไม่มีวาสนาต่อกันนะมันแป๊บเดียวต่อให้มันดังแค่ไหนเหมือนฝ้ายกับโยโกะโด่งดังแค่ไหนตระเวนร่วมงานกันสร้างชื่อท้ายสุดไม่มีวาสนาต่อกันก็โดนแยกกันไปก็ปีหนึ่งถึงไหมกับฝ้ายกับโยน่าจะถึงเนาะปีกว่านิดๆกำลังไปได้สวยเลยถามแม่มินว่าเกิดอะไรขึ้นก็แม่เขาก็ออกมาไลฟ์ขนาดนั้นแล้วคือตัวเองต้องยอมรับความจริงกันได้แล้วแต่ละคนอย่าไปคิดว่าปั่นกระแสนั่นโน่นนี่ไปตำหนิฝ้ายเลยแม่เขาก็ออกมาพูดบางส่วนก็ดีแล้วค่ะเราจะได้พอรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นและอย่าไปตำหนิทางบริษัทนี้อีกเขาไม่คิดค่าปรับฝ้ายหรืออะไรมันก็ดีมากแล้วก็คือจากกันไปแบบแฟร์CEO คนใหม่ที่เข้ามาก็เป็นผู้หญิงนะตัวเองเป็นทอมแอดมินเห็นแล้วเป็นทอมนะเป็นผู้หญิงบริษัทเนี้ย
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะผุดเรื่องใหม่ขึ้นมาด้วยความประณีตงานละเอียดจริงๆแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเปลี่ยนตัว CEO เพราะอะไรไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เข้าใจประเด็นนี้เลยแต่เข้าใจว่ามันก็มีหลายซับหลายซ้อนอยู่ในนั้นหลายซับหลายซ้อนปัญหาอยู่ในนั้นที่มินบอกไงเขาจะไม่พูดถึงปัญหาเรื่องฝ้ายกับโยโกะหรอกเขาไม่พูดเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของคนสองคนว่าไม่ทางบริษัทไม่มาพูดหรอกแล้วพูดแล้วมันยิ่งมีแต่ดราม่าพูดทำไมซึ่งคุณแม่ของน้องโยโกะก็วันนั้นออกมาร่ำไห้กันก็พูดเป็นในหลายเรื่องแล้วเราคือถ้าเราไม่ได้อคติเราก็พอมองออกแล้วแหละสิ่งที่คุณแม่พูดก็ค่อนข้างชัดอืมก็น่าจะเป็นประเด็นชู้สาวแล้วก็หึงหวงกันแล้วก็นั่นแหละโอเคเนาะเอ่อฝ้ายเป็นอีกหมากอีกตัวหนึ่งที่จะสร้างรายได้ให้ MGI ได้เพราะตอนนี้ฐานแฟนคลับเยอะมากและแต่ละคนรุมสงสารฝ้ายที่มีแอบเข้าไปดูรุมสงสารฝ้ายจะเป็นยังไงต่อฝ้ายจะไปไหนคู่นี้แยกกันขอแบนนายสตูดิโอขอแบนนายสตาร์สตูดิโอไม่เอาแล้วบริษัทนี้อะไรอย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยแอดมินก็เข้าใจทางค่ายทางบริษัทเขาก็เหมือนรับผิดไปเต็มๆทั้งที่น้ำท่วมปากก็พูดออกมาเยอะมากไม่ได้เดี๋ยวมันดราม่าไม่หยุดแต่มีคิดว่าถ้าคนที่เข้าใจสถานการณ์มีวุฒิภาวะพอน่าจะรู้ได้แล้วนะคะว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็อย่าไปตำหนิค่ายเขาเลยเขาก็ไอ้นี่ว่าเขาก็ทำดีมากแล้วนะตัวเองเขาก็ทำดีมากแล้วและนี่มันก็คืออีกหนึ่งสิ่งที่เอ็นมินเน้นย้ำว่าถ้าอยู่บริษัทเดียวกันอย่าไปมีความรักฉันชู้สาวเพราะวันใดวันหนึ่งมันทะเลาะกันไปต่อกันไม่ได้ดังนั้นและนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้แอนมีมั่นใจว่าหลิงออมไม่ใช่แฟนกันเพราะถ้าเป็นแฟนกันมันมีประเด็นหึงหวงคิดเล็กคิดน้อยมาหลิงออมไปต่อไม่ได้เลยแล้วแอนมีก็เห็นคู่เนี้ยวันวาเลนไทน์ที่มีให้ของขวัญอะไรกันและกันก็เห็นแล้วแววตาว่างเปล่าคือมองกันเหมือนเพื่อนร่วมงานเฉยๆเข้าใจแบบมันคนละแววตากับฝ้ายกับโยโกะโอ้โหมองกันทีหวานเยิ้มคนละแววตากันเลยนะแต่เป็นว่าโดยทั้งหมดทั้งมวลทุกอย่างมันมาเข้ามือบอสหมดเลยโดยที่บอสแบบฉันก็อยู่ของฉันเฉยๆถูกไหมบอสแกก็แบบฉันก็อยู่ของฉันเฉยๆทุกอย่างที่ฉันอยากได้กลายมาเป็นเข้ามือฉันหมดเลยแต่เดี๋ยวเราต้องดูกันต่อถ้าฝ้ายได้มาอยู่กับบอสจริงๆแล้วศักยภาพในการทำซีรีส์ของบอสจะดีขึ้นไหมเพราะที่ผ่านมาแอดมินบอกแล้วไอ้เรื่องเวทีนางงามหายห่วงอยู่ในมือแกหมดแล้วทุกอย่างมันกำไรอยู่แล้วแหละมันเห็นอยู่แล้วแกเนี่ยทำมากี่ปีใช่ป่ะแต่ไอการป้อนศิลปินสู่ตลาดวงการบันเทิงอะซีรีส์อะไรทั้งหลายแกยังต้องปรับปรุงนะแกยังต้องปรับ my taste mindset อะไรอีกค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะทำให้มันถูกปากผู้บริโภคทั้งในและนอกประเทศจริงๆซีรีส์ที่แกจะทำออกมาในนามมิสแกรนด์จริงมันต้องถูกปากผู้บริโภคทั้งในและนอกประเทศจริงๆแอดมินย้ำเลยนะขอให้เป็นตลาดบนขอให้เป็นตลาดบนฝ้ายทำได้แต่ว่าต้องเลือกคนที่เคมีเข้ากับฝ้ายจริงๆถามแอดมินว่าในมิสแกรนด์ตอนนี้มีใครแอดมินเห็นที่เท่าที่เห็นคือเกรซนะเกรซได้ถ้าจะมาในรูปแบบเพราะฝ้ายเขามาในแนวผู้หญิงตัวใหญ่อบอุ่นและถ้าเข้าคู่กับเกรซถามว่าได้ไหมได้เพราะว่าในบรรดาผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ปีนี้เกรซดูตัวเล็กมากเลยดูตัวเล็กแล้วดูหน้าทะนุถนอมมากเลยเป็นนางเอกดาวประสุกแล้วเกรซสวยคือโยโกะเนี่ยเขาเหมาะกับบทนั้นบทอันหนึ่งใช่ไหมเหมาะกับบทนั้นเฉยๆแต่ถามว่าเขาสวยไหมเขาไม่ได้สวยแต่เขาเหมาะกับบทนั้นมากๆเลยอ่ะเขาก็เลยได้ไปแต่แอดมินดูไปดูมาแอดมินว่าหลังๆโยโกะสวยขึ้นนะแต่จริงๆดูแล้วก็ยังธรรมดาเนาะแต่เกรซคือสวยเรื่องที่จะมาเล่นคู่กับฝ้ายเนื้อหาไม่ต้องหนักอะไรขนาดนั้นแล้วอย่าเอาบทอัศจรรย์เยอะนะเอาละมุนพออย่างที่แอดมินเห็นของค่ายเชนอันนั้นแอดมินว่าเยอะไปหรืออย่างอินฟาชาร์ลอตเยอะไปคือตัวเองต้องเข้าใจก่อนว่าผู้หญิงอะที่เขามาทางสายเนี้ยที่เขาชอบอะไรแบบเนี้ย
เขาไม่ได้ต้องการความโฉงฉาบเขาจะเป็นพวกที่ชอบอะไรละมุนละมุนโรแมนติกหวานแหววเต๋าจ๋านั่นแหละแต่ถ้าตัวเองไปเอาแบบหูจูบกันลิ้นแลกลิ้นอะไรลิ้นแลกลิ้นนี่พูดมันจะเป็นอะไรที่ดูมันโฉงฉาบตัวเองเข้าใจไหมอันนั้นมันเหมือนกับโอเคผู้หญิงบางกลุ่มอาจจะดูแล้วก็ผู้ชายก็ดูแต่ว่าผู้หญิงถ้าคนที่เขาอินซีรีส์แบบ GL จริงเขาจะรู้สึกว่ามันเกินไปเกินไปเขาเท่าที่มินพอจับจุดได้คือคนที่มาดูซีรีส์ GL อ่ะเขาอยากดูความละมุนเขาอยากเสพความสุขที่แบบเอ่อดูคลีนดูคลีนอ่ะมันต้องทำให้ดูคลีนแต่อิงฟ้าชาลอตหลายช็อตแล้วหลายเรื่องแล้วที่แบบโอ้โหนูเนียกันมากซึ่งมีคิดว่าเขาไม่ได้อยากดูตรงนั้นแล้วพอทำเยอะไปแล้วมันดูน่าเบื่อแล้วมันดูเหมือนกับมันไม่คลีนอ่ะมินพูดแค่นี้นะมันไม่คลีนดังนั้นถ้าเกรซจับคู่กับฝ้ายต้องเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างคลีนและเอาเกรดเดียวกับใจซ่อนรักอะไรแค่นั้นนะพอแล้วหรือว่าไอเรื่อง Blank the Series ก็เกรดขนาดนั้นพอแล้วมันไม่ได้ทำยากนะคะซีรีส์พวกนี้ต้องหาบทประพันธ์ที่มันแบบพอได้แล้วก็ต้องแบบตัวตัวละครในนั้นมันต้องเหมาะกับฝ้ายจริงๆนะแล้วก็เหมาะกับเกรซจริงๆแล้วมันจะได้อีกครั้งหนึ่ง หรือหรือในอีกแง่หนึ่งแอดมินก็ยังเชียร์คู่ฝ้ายกับสุรักษ์อยู่มีหลายคนวิจารณ์แอดมินจะบ้าเหรอเธอนั่นมันอะไรนะอะไรโพกับโพอะไรก็ไม่รู้แอดมินก็ไม่รู้จริงจำไม่เคยได้เลยรู้แต่ว่าเป็นผู้กับผู้ขอตัดคำว่าตัวออกแล้วกันเป็นผู้กับผู้มันจะมาอะไรกันได้ยังไงแต่แอดมินก็บอกอย่างนี้นะตัวเองคือคนที่เขาชอบเสพ GL ถ้าเป็นผู้หญิงที่เขาชอบดูจริงเขายังชอบความเข้มแข็งแบบผู้ชายอยู่แต่ขอให้ออกมาในแนวอ่อนโยนแบบผู้หญิงเขาก็เลยชอบดูกันคือบางทีไปดูชายจริงๆใช่ป่ะมันก็ดูแล้วแบบบางทีมันก็แข็งกร้าวเกินไปบุคลิกผู้ชายแต่ถ้ามาดูหญิงกับหญิงใช่เขาก็ยังไงก็ยังชอบแบบให้คนนึงเป็นผู้คนนึงเป็นเมียหรือจะผู้กับผู้ก็ได้เพราะว่าไอ้นี่ว่าผู้หญิงที่ชอบดูเขาชอบเสพความเท่อะจะเป็นกลุ่มที่ชอบทอมหล่อๆชอบผู้หญิงเท่ๆไอ้นี่ว่า มันไม่ได้แปลกหรอกค่ะผู้กับผู้ถ้าเป็นหญิงกับหญิงนะผู้กับผู้เจอกันก็ไม่ได้แปลกอะไรหรอกค่ะเพียงแต่ว่าคนดูไอ้มินว่าคนดูเขาชอบเสพความเท่ตัวเองเคยดูเรื่องนี้ปะเอ่อที่กงยูเล่นกับอีดงอุกเรื่องอะไรนะเรื่องอะไรที่เคยดังมากเมื่อหลายปีก่อนกอบลินตัวเองเคยดูกันบ้างตัวเองน่าจะเคยนะกอบลินที่กงยูเล่นกับอีดงอุกผู้ชายกับผู้ชายเท่กับเท่เจอกัน ก็ไม่ได้มีใครเป็นเมียหรือเป็นผู้เลยแต่เขาก็ชอบเข้าใจป่ะคือบุคลิกหล่อๆสูงๆเหมือนกันแต่เรื่องนั้นเขาไม่ได้มาออกแนวแบบชายรักชายนะแต่มันแบบมีช็อตที่ดูจะปิ๊งปังกันได้หรือประมาณเนี้ยประมาณนั้นหรือยังมีอีกเรื่องนะของจีนไม่ใช่เรื่องอะไรประมาจารย์ลัทธิมานอะไรป่ะที่แบบเซียวจ้านกับอะไรอะไรสักอย่าง ใช่ไหมที่แบบอันนั้นชายรักชายเลยใช่ไหมแล้วแบบมันก็ไม่มีใครเป็นเมียเป็นผู้นะเอาจริงๆเพียงแต่คนหนึงบุคลิกดูน่ารักและอีกคนหนึงก็ดูขรึมๆปะเซียวจ้าน่ะนานแล้วเหมือนกันเนี่ยเขาชอบดูคือเอาเป็นว่าซีรีส์แนวชายหญิงนะเขายังชอบความเท่อยู่ในนั้นถ้ามีคนหนึ่งหวานคนหนึ่งเท่ส่วนใหญ่คนเขาชอบความเท่ดูแล้วเท่ว่ะซึ่งทั้งฝ้ายทั้งสุรักษ์ก็เท่ทั้งคู่แหละ แอดมินก็ไม่ได้แบบมโนเพอร์เจอร์อะไรเพราะแอดมินเคยเห็นคลิปติ๊กต็อกของคู่นี้แล้วแบบโหโคตรน่ารักเลยว่ะจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กกันอะไรกันแล้วแบบมันน่ารักคือสวยกับสวยเจอกันแล้วเกรดเดียวกันคือสูงพอๆกันถึงจะเป็นผู้กับผู้ไม่เป็นไรหรอกเอาจริงแอดมินเวลาดูอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ดูไม่ได้ชอบบุคลิกตัวละครที่มันขี้อ้อนแบบโยโกะหรือหวานแหววอะไรไม่ได้ชอบดูความเท่ ถ้าเท่กับเท่มาเจอกันเหมือนไอ้เรื่องกอบลินกงยูกับอีดงอุกนั่นน่ะได้เลยคือไอ้เรื่องพวกเนี้ยแอดมินก็เข้าใจนะว่าแล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนแต่แอดมินเข้าใจว่าคนชอบเสพความเท่คนไม่ชอบความหวานอะหวานเหมือนพัชราชาวราเพชรราชาวราชสมัยก่อนชอบเท่เฮ้ยเท่ว่ะฝ้ายกับสุรักษ์โคตรเท่เท่มากเนี่ย
ถ้าได้ก็โอเลยนะแต่ถามว่าฝ้ายกับเกรซได้ไหมแอดมินก็คืออย่างที่มินบอกไงตัวแอดมินเนี่ยมินไม่ได้ชอบตัวละครที่มันดูหวานๆมันดูเลี่ยนอะแบบยิ่งมาขี้อ้อนนะมินแบบไม่ค่อยจะชอบอะแต่แอดมินจะชอบดูความเท่มากกว่าก็ไม่รู้ว่าจะชอบกันแนวไหนแต่แอดมินเข้าใจว่าถ้าจับฝ้ายสุรักษ์มาคู่กันได้โอเลยสุรักษ์เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นเพชรอีกเม็ดหนึ่งที่รอการปั้นแอดมินพูดแค่นี้นะคะแอดมินจะย้ำมาหลายรอบมากเลยสุรักษ์เป็นเพชรอีกเม็ดหนึ่งที่รอการปั้นแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าใครจะหยิบเพชรเม็ดนี้ขึ้นมาหรือเปล่านะแต่ถ้าใครได้มาก่อนก็ได้ก่อนอืมคือพวกเนี้ยมันจะมามองอะไรตื้นๆไม่ได้นะตัวเองมันลึกซึ้งอยู่ว่าจะมองว่าใครเคมีเข้ากับใครอะไรยังไงไอ้ตรงเนี้ยบอสต้องละเอียดอะจะจับใครเข้ากับใครเคมีเข้ากันถ้าข่าวที่บอกว่าบอสจะจับกฎชเบลกับเชเอมมาคู่กันแอดมินว่าไม่ได้แอดมินพูดตรงๆนะได้อย่างเดียวคือหนังตลกเพราะกฎชเบลยังไม่ใช่ เดี๋ยวแอดมินจะมาทำคลิปกดชเบลอีกครั้งหนึ่งแล้วกันคือทางทีมภูเก็ตก็แบบกำลังโอ้โหปั่นมากเลยว่ากดชเบลมานะอะไรอย่างเงี้ยแต่แอดมินต้องประทานโทษนะดูแล้วยังไม่ได้ยังไม่ใช่ยังไม่ได้อ่ะโอเคเอาคลิปนี้ไปก่อนก็แล้วกันสรุปณจุดนี้บอสคือคนเหนือดวงทุกอย่างที่แกอยากได้อยู่ดีๆเข้าเท้าแกหมดเลยอะโดยที่แกไม่ต้องไปแบบว่าไปวิงวอนไปร้องขอไปเหนื่อยไปอะไรไม่ต้อง ถามว่าดีลเนี้ยระหว่างแกกับแม่แอนตัวเองคิดว่าใครเข้าหาใครก่อนแอดมินทิ้งท้ายคำถามไว้ละกันแล้วลองมาตอบแอดมินในคอมเมนต์หน่อยนะว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงไอ้ดีลเนี้ยกู๊ดดีลอันนี้บิ๊กดีลอันเนี้ยแม่แอนหรือบอสใครเป็นคนเข้าหาใครก่อนและเพราะอะไรนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวแอดมินจะมาลองแสดงทัศนคติของแอดมินแล้วกันว่าแอดมินคิดว่าใครเข้าหาใครก่อนเนาะโอเคค่ะวันนี้มินขอลาไปก่อนสวัสดี